เนี่ยพี่ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยตะกะตะกะตะกะตะน้องเป็นเรือรถนี่นะฮัลโหลไม่มีกัดไอ้เป็นเอาไว้แข่งอันนี้ไง เหรอคะ เนี่ยอันนี้มองไม่ตรงไหนที่แขวนดีกว่านี้อุ้ยนี่ไม่มีที่ตกปลาเลยของน้องล่ะน้องมีนี่นี่พายเรือตักคุณอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่ใครทำเรือให้คะใครทำเรือให้น้องคะฮะใครสร้างเรือให้น้อง เจ๊บ่าว เนี่ยใครสร้างเรือให้น้องเนี่ย พี่บ่าว โอ้แล้วขอบคุณหรือยัง ไม่ อ่ะขอบคุณพี่บ่าวยัง ไม่ ขอบคุณที่พี่บ่าวสร้างเรือให้หรือยัง กราบบุญกราบ ขอบคุณค่ะที่พี่บ่าวสร้างเรือให้น้อง แล้วน้องก็เป็นคนตกแต่งเรือเองเห็นไหมน้อง ใส่เสาใส่ตุ๊กตาเข้าไปเนี่ยน้องตกแต่งเรือเองนะ เขาจับเรือเอาไว้ด้วยเลยเพราะมันจะตกอันนี้พัด อ๋อแล้ว ไม่ ค่ะ จับเรือดีกว่าจับเรือโอน พี่บ่าวมีน้ำใจจังเลยทำให้น้องด้วยอ่ะเผื่อน้องตั้ง1 ลำเนี่ยจะได้เล่นด้วยกันใช่ไหมคะ น้องไม่มีเล่น น้องจะได้มีเล่นด้วยเหรอ เก่งจัง นี่ที่แขวนถุง เหรอคะอ้าว ของใครอ่ะ ของพี่บ่าวแหละ มันหนีบไม่ได้อะสิมันจะกระเด็นออกมา นั่นไปไหนดูวะที่แขวนอ้าวเอามา ของพี่บ่าวเขาอ้าว ของพี่บ่าวเมื่อกี้ของพี่บ่าวกระเด็นออกไปค่ะ ต้องคืนพี่บ่าวนะไม่งั้นพี่บ่าวก็ไม่มีเล่นน่ะอืม ไปค่ะ น้องเก่งจังที่น้องคืนให้พี่บ่าว พัดตกว่าร้อนจัง ต้องหนีบเข้าไปลึกๆหน่อยจะกระเด็น แข่งกันได้แล้ว ทีนี้ก็เอาไปลอยที่สระน้ำจริงๆได้เลยสิ แล้วคะ ทีนี้ก็ลอยโอ๊ยจะตกแล้วอ่ะคนนี้ไม่ตกนี่พัดเอาไว้ข้างหลังดีกว่านี่นั่งนี้ก็ได้ถึงเย็นจังมีคนนั่งด้วยแล้วก็มีที่ตกปลาอีกที่มีที่ใส่ปลาอีก สวยไหม อยู่แล้วสวยชอบลำนี้ โอ้ชอบลำนี้นะ ไม่ พี่เราก็ตกแต่งสินี่ไงให้น้องช่วยตกแต่ง เพราะว่าน้องตกแต่งเก่งนะให้น้องช่วยโอ้น้องทำให้พี่บ่าวด้วย นี่ไม่เอา โอ้ฮาดาพี่ว่าชอบอันนี้ อันนี้เรือกระต่าย สวยมากเลย ลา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 ลมมาก็พัดติอุ๊ยเอาอะไรมานั่งด้วยอีกแล้วโถ่เอ้ย แบ่งให้พี่บ่าวนั่งสักตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ยฮะเรือพี่บ่าวไม่มีใครนั่งอ่ะ มีแต่ตัวนี้นะ
นั่นนะสิ เพื่อน ไม่มีเพื่อน โอ้โห น้องเก่งจัง น้องใส่ให้แล้วตัวหนึ่ง แล้วจะเอาไปลอยน้ำได้ไงอ่ะ ร้อยได้ไหมอ่ะ ไม่ เอาเหรอ ไม่ได้ พี่บาไม่อยากใส่ เดี๋ยวเรือจะพังก่อนสัก พี่บาไม่อยากใส่อะ ไป ไร สิเขาชอบอยู่คนเดียว อ๋อ เขาคือใครลูก ปิดเขาก็คือไทยแองเกิลไง อ๋อ แม่ทีมนั้นปิดได้ด้วยเปิดไทยแองเกิลนั้นตรงนี้ อะไร เข้าไป เนี่ย ปิด อ๋อ เปิดได้ปิดได้ด้วย เปิดให้หน่อย อ๋อ เปิด เปิดได้ปิดได้ด้วยเหรอ เปิดโอ้ พี่บาเป็นอะไรลูก ฮะ ปิด เจ็บหรือเปล่า โกะนะ แม่ดูสิ อันนี้คือ เขาได้จัดเราบันไดหรือเปล่าเนี่ยรถ อืม มีเพื่อนกัน2 คนแล้ว ว้าว เต่าไงเต่าต้องไปเล่นน้ำเต่าต้องเดินไปถึงเส้นชัยแน่ๆเลยเนี่ย จ้า เพราะอะไร แม่น้ำของพี่บอยอยู่ไหนเต่าเป็นคนเมื่อกี้น้องเนี่ยอยู่ ไปดื่มน้ำมั่งปะพี่บาดื่มน้ำหน่อย คนนี้ขับรถได้อะแต่ เรือ เป็น ลูกไม่ใช่รถนะ เรือไม่ใช่เหรอ ปิดขอเข้าหน่อยครับ เปิดและน้องสลัดมีคน1 2 3 3 คนแล้ว 3 ตัว 3 ตัวแล้ว คนนี้เป็นคนอยู่ข้างหน้าคนขับ โอ้ อุ้ย เอียงเหรอคะ อุ้ยผมพัดเองดีกว่าพัดเองได้ผมใช้หมดโอกาสผมเอากระดาษห้ามโดนน้ำ ใช่ กระดาษห้ามโดนน้ำนะ กระดาษเป็นอะไรอะไรโดนน้ำได้อ่ะ กระดาษก็เปียกสิ พลาสติกไงคะ เราเล่นห้ามโดนน้ำโดนน้ำได้ ของยันโดนน้ำได้ไหม ได้นะ ถ้าเป็นพลาสติก นี่ไงพลาสติก นี่หมวดอะ บอกเป็นผ้าเปียก เปียกไม่ใช่ดีกว่าหนังสือเปียกอะไรดีอะโอ้อะไรดีที่ใช้ได้อะอันนี้จะออกมาแล้วนี่แม่ตาไม่จะออกมาแล้วนี่แม่ตาออกมาได้ด้วย จ้า ขอเข้าหน่อยครับมันเข้าไม่ได้ไม่ผมขึ้นดีกว่าแขวนพี่ว่าเอาแขวนไว้ตรงนี้ดีแม่นะว่าเอาที่ขับรถมาดีกว่านี่ไงผมเอาขึ้นมาแล้วขับแล้วจะพังหมดไปแล้วก็มาเล่นกับน้องสิ อืมพี่ปาดูสิน้องใจดีจังเลย น้องบอกว่าถ้าพังก็ไปเล่นกับน้องสิ น้องแบ่งเหรอ น้องใจดีจังเลย น้องมีน้ำใจกับพี่บ่าวจัง แล้วเจอเรือลำไหนไปก่อนอ่ะตอนนี้ต้องลำหน้าไปก่อนแน่เลยฟิตถ้าเบาสุดก็ไปพร้อมกันสิ เบาก็ไปก่อนสิ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าใครถึงก่อน คนนั้นต้องชนะ คนนั้นต้องไปหยิบก่อนฮะพี่บอยชนะพี่ต้องไปหยิบก่อน หยิบก่อน หยิบก่อน ถ้าของน้องไม่ชนะ พี่บอยจะ
ด้านหน้าด้วยธงด้านหลังก็คือตัวนี้นี่เฮ้ตัวนี้นั่งนี้ดีกว่ามันก็นั่งนี้เพราะตัวนี้นั่งไม่ได้แม่คนนี้จริงได้ขับรถได้ด้วยง่ายกว่ายังลบรอยน้ำได้ไหมไม่ได้ อยู่ในเรือได้ไหมโอเค แล้วถ้าไปแข่งเรือกันแล้ว น้องแพ้แล้วน้องเสียใจแล้วพี่บ่าวอยากชนะไหมคะ พี่บอกก็ทำไป2 อันสิ แล้วพี่บ่าวอยากชนะหรือเปล่าถ้าเกิดว่าน้องแพ้แล้วน้องก็เสียใจอะ ไม่อยากชนะหรอ พี่บาวบอกว่าพี่บาวจะเอาหนีดีกว่าไหมเอาเรือไปก่อนแล้วก็เอาคนไปอย่างนี้มันดีไหมคนก็ไปก่อนเรือก็หันหน้าไหมเรือก็ส่งเรือไปก่อนแม่เรือใหม่ก็มีนะอยู่ที่บ้านตากับยายเรือใหม่เหรอเฮ้ยเรือใหม่นั้นมาของแม่นะ เหรอคะ เรือพอเถอะเรือนี้ แม่ลืมเลย แม่จะชงชานี่นะ ลืมกินยา แม่จะชงชานี่นะดูบ้านดิแค่แป๊บเดียวบ้านเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ไม่มีอะไรแหละไม่มีอะไรให้ แต่ไม่เป็นไรวันนี้วันเสาร์ป่ามาเร็วเดี๋ยวป่าก็จะมาเก็บแล้ว